อยู่กับผมเพจอีหยังวะคลิปนี้อีพี่นี่ผมพาพี่น้องมาอยู่ทั้งหลวงหมายเลข348นะครับเนาะมีข่าวดีมาบอกนะพี่น้องจากบริเวณเนินฐานเจ้าป่าหรือวัดป่าสัทธาธรรมนะครับนะถึงปั๊มปอชครับขณะนี้เพิ่นก่อสร้างถนนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเหลือย่างใดวะทีเหลือแต่ตีเส้นนะพี่น้องจังไหนเวลากลางคืนครับกะระมัดระวังกันน้อยนะครับเนาะเพราะว่ามันจะมืดน้อยๆนะครับเนาะทางเพิ่นบ่ทันได้ตีเส้นนะครับเนาะแจ้งเตือนนะครับเด้อทางเพิ่นเสร็จแล้วครับทางหลวงหมายเลข348มุ่งตรงสู่อำเภอโนนดินแดงถนนเสร็จเรียบร้อยแจ๋ว